มื่อกี้เราเดินไปดูบริบทโดยรอบก็จะเห็นว่ามันเป็นซอยที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ในระยะค่อนข้างจะประชิดทีเดียวเลยนะครับบ้านที่พามาดูหลังนี้เนี่ยก็เป็นบ้านที่จากภายนอกอ่ะค่อนข้างจะปิดทึบเลยพี่ไม่สามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวข้างในเลยนะครับซึ่งก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัวที่เจ้าของบ้านน่าจะตั้งไว้เป็นโจทย์หลักอย่างหนึ่งกันนะครับเริ่มต้นเนี่ยอยากจะให้ก๊อฟเล่าให้ฟังถึงขนาดที่ดินนิดนึงนะคะว่าไซส์เป็นยังไงเห็นว่าตัวฟอร์มที่ดินเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบฟอร์มตัว L อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วตอนที่เรามาเห็นที่ดินเนี่ยเรามีการคิดวิเคราะห์ไซส์ยังไงบ้างครับโอเคก็เริ่มจากขนาดที่ดินก่อนเลยกันนะครับที่ดินเนี่ยมันลักษณะจะเป็นคล้ายๆตัว L แต่ว่ากลับด้านครับตรงนี้เราก็ยืนอยู่ตรงขาของตัว L ด้านนึงใช่ก็คือตรงนี้คือจะตรงมาเป็นแกน1แกนแล้วก็วิ่งเข้าไปนะครับก็ที่ดินขนาดประมาณสัก113-115 ตารางวาอย่างแรกที่พอมาดูแล้วก็เห็นคาแรคเตอร์ของไอตัวที่ดินแหละว่ามันเป็นรูปตัว L กลับด้านก็มันก็มี challenge ในการทำดีไซน์นิดหนึ่งนะครับแล้วก็พอเรามาเซอร์เวย์ว่าถนนซอยมันจะค่อนข้างแคบนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกไครทีเรียต้นๆเลยว่าอย่างแรกเนี่ยตัวบ้านข้างนอกเนี่ยต้องการที่จะปิดทึบมากที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามันกระชั้นจริงๆนะครับแล้วก็เขาต้องการความเป็นส่วนตัวสูงมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ที่เรายืนตรงที่จอดรถเนี่ยครับเป็นขั้นตอนแรกๆของการดีไซน์เลยว่าจะจัดการเรื่องที่จอดรถยังไงเพราะว่าทางโอนเนอร์เขาบอกว่าต้องการที่จอดรถขนาดใหญ่แบบกว้าง4คันอย่างที่เห็นอันนี้ก็คือแบบเป็นช่วงพาดยาวๆไม่มีเสาเลย12 เมตรอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาเทสว่าที่เราจะอยู่ตรงไหนพอสุดท้ายแล้วออปชันที่เราลองทำเนี่ยมาอยู่ที่ขาตัว L ตรงเนี้ยนะครับข้อเด่นก็คือว่าเวลาสมมติเขาเปิดบ้านอย่างที่เราเดินเข้ามาเปิดสุดเลยก็ยังไม่มีใครมองเห็นข้างในบ้านก็ยังมีความเป็นส่วนตัวได้อยู่ครับทีนี้แล้วเรื่องของมุมมองเพื่อนบ้านหรือเรื่องของทิศทางแสงแดดมันถูกกำหนดยังไงบ้างกับตัวบ้านในการวางอาคารเนี่ยเรื่องทิศทางมันจะแปลกนิดนึงมันจะไม่ได้แบบเป็น priority หลักๆมากนะอาจจะไม่ได้ตามใช่มันจะเป็นเรื่องถูกต้องมันจะเป็นเรื่องการเข้าถึงมากกว่าแล้วก็ในการที่จัดการเรื่องทิศทางในเรื่องของความร้อนอะไรพวกนี้มันจะใช้การออกแบบมาช่วยในทีหลังอีกทีนึงอีกอย่างที่พยายามที่จะสกรีนไว้ก่อนเลยคือที่มันร้อนมากๆเนี่ยจะเป็นด้านทิศตะวันตกนะครับก็พยายามให้ฝั่งทางด้านนี้มันจะเป็นทิศตะวันตกก็อยากที่จะให้ทางด้านนี้มันเป็นส่วนที่มันไม่กระทบกับการอยู่อาศัยที่สุดนะครับอย่างเช่นแบบส่วนเซอร์วิสส่วนวอล์กเวย์ส่วนห้องแต่งตัวห้องน้ำอะไรเงี้ยจะเอามาเทไว้ทางด้านนี้ครับก็อันนี้คือเป็นเรื่องไครทีเรียของเรื่องทิศทางส่วนที่เกี่ยวกับพวกการ ventilation ลมอะไรเงี้ยนะครับคือตามหลักมันก็คือแบบทิศใต้ตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในแง่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีช่องเปิดที่มัน cross กัน2ฝั่งมันจะอยู่ทิศไหนก็ตามอะไรเงี้ยลมมันก็จะโฟลว์ให้เราเลยเพราะฉะนั้นก็คือเราพยายาม prioritize ด้วยการจัดลำดับความสำคัญของข้อกำหนดที่เกิดขึ้นในไซต์นี้ทั้งในเรื่องของเพื่อนบ้านขนาดรูปร่างที่ดิน requirement ของผู้อยู่อาศัยrequirement ทั้งในเชิงฟังก์ชันและในเชิงบรรยากาศความสวยงามซึ่งมันทั้งหมดมันจะประกอบให้มันเกิดเป็นที่อยู่อาศัยที่มันอยู่ได้จริงๆแล้วมันมีบรรยากาศจริงๆครับคือต้องบอกก่อนว่าเวลาเราทำงานในพื้นที่จำกัดเนี่ยบางทีมันไม่สามารถจะดีไซน์บ้านให้ตอบโจทย์เรื่องทิศได้ 100% ใช่ถูกต้องอาจจะต้องโดนแดดเยอะบ้างบางจุดลมอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะๆอย่างที่ตามตำราแต่ว่ามันมีวิธีการจัดการอย่างเช่นจัดการช่องเปิดแทนระแนงอะไรแบบนี้ถูกต้องครับงั้นก่อนที่จะเข้าตัวบ้านเนี่ยอยากให้พูดถึงด้านหลังตัวนี้นึงน่าจะเข้าไปยังพื้นที่ส่วนเซอร์วิสหรืออะไรได้ใช่ไหมครับต้องการที่จะให้มาจอดรถเนาะแล้วก็มีทั้งทางเข้าหลักแล้วก็ทางเข้าของเซอร์วิสที่มันแยกออกจากกันได้มันไม่ต้องเดินปนทะลุกันและก็ต้องมีวิธีการที่แบบสมมติว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่บ้านแต่ว่าจะมีแบบทางพี่แม่บ้านเขายังอยู่แต่เราไม่อยากที่จะต้องมีความกังวลแล้วก็อยากที่จะซีเคียวให้มันเป็นแบบเป็นโซนของเขาไปเลยอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นก็คือมีการจัดวางในการเข้าถึงที่มันแอบซ่อนไว้ตั้งแต่ข้างหน้าคือนี่มันก็เห็นแหละแต่ว่าเราก็ใช้ดีไซน์อิเลเมนต์ของเราเช่นพวกระแนงที่มาเป็นฝ้าเพดานแล้วก็พับลงมาเป็นระแนงบังสายตาซึ่งมันก็จะพรางเป็นประตูที่เข้าส่วนเซอร์วิสไปด้วยนะครับแล้วก็อีกนิดนึงคือด้านหน้านี้ก็มีเป็นแบบขอดเล็กๆด้วยนะฮะใช่ครับซึ่งเราก็จะไปเห็นไอ้ตัวขอดเนี้ยมันก็จะโผล่ขึ้นไปข้างในอาคารอีกทีนึงเพราะอย่างที่บอกใช่ข้างบนก็จะมีฟังก์ชันที่แบบเปิดออกมาแล้วเห็นคอร์ดยาร์ดอันเล็กๆอันนี้แหละอย่างที่บอกตอนแรกคือแบบไม่อยากให้ใครเห็นข้างในเนาะอยากให้เห็นน้อยที่สุดเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำก็คือการสร้างมุมมองของตัวเองข้างในซึ่งก็จะเป็นมุมมองที่
ทำให้เกิดความสวยงามมุมมองที่ทำให้ป้องกันแดด อืม สร้างให้เกิดลมหรืออะไรประมาณเนี้ย อ่าน นะครับก็จะเป็นทริคที่ทำให้เกิดความเป็นบ้านขึ้นมา ครับอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือบริเวณที่จอดรถตรงนี้เนี่ยครับไล่ไปจนถึงประตูทางเข้าเนี่ยจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนอันดับ แล้วก็การเปลี่ยนวัสดุค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับถือว่าเป็นดีเทลที่แบบน่าสนใจเลยนี่คืออลูมิเนียมคอมโพสิต ถูกต้องครับ ครับทำไมถึงเลือกเป็นลักษณะดีไซน์ของวัสดุต่างๆแบบนี้ โอเคก็เริ่มจากเรื่องการเปลี่ยนระดับก่อนเลยกันเนาะ ครับ คือพอทางเข้ามันกระชั้นกับถนนมากๆเงี้ยมันก็จะมีเรื่องสโลปว่ารถจะขึ้นยังไงก็ต้องแบบทำให้สโลปมันตอบสนองได้ทั้งหมดเลยซึ่งมันจะขัดแย้งกับเรื่องของบ้านโดยเฉพาะบ้านที่กรุงเทพแหละที่คนก็คอนเซิร์นว่าน้ำท่วมที่รถต้องเตี้ยตัวบ้านต้องสูงเพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของการค่อยๆถ่ายระดับขึ้นมาครับตั้งแต่แรมมันก็จะค่อยๆแบบเป็นแรมที่มี2สเต็ปนะค่อยๆถ่ายระดับขึ้นมาให้มันขับรถง่ายๆหน่อยพอมาถึงก็จะมีทางเดินที่แบบเป็นคล้ายๆเป็นสต็อปล้อในตัวด้วยแต่จริงๆก็คือเป็นระเบียงที่แบบให้คนเดินเข้าบ้านได้มีอินโทรดักชันในการเข้าบ้านนะครับแล้วก็ค่อยๆถ่ายระดับทีละเพลทเข้าไปครับอันนี้ก็จะเป็นอีกชานหนึ่งนะครับซึ่งจะกลายให้มันเป็นเหมือนแผ่นลอยๆอยู่นะครับทางโอนเนอร์คือเขาคอนเซิร์นเรื่องแบบว่าอยากให้บ้านเรียบร้อยที่สุดนะก็เลยว่าก็จะมีเรื่องพื้นที่ที่แบบถอดรองเท้าใส่รองเท้าคือเขาไม่อยากให้รองเท้ามากองกันข้างหน้าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะสามารถใส่รองเท้าเปื้อนๆเนี่ยแหละเดินเข้าไปในตัวบ้านได้เลยนะครับมันจะมีโซนแบบถอดรองเท้าอยู่ข้างหน้าบ้านเลยเหมือนบ้านญี่ปุ่นใช่ครับไอเดียเป็นประมาณนั้นแล้วก็ส่วนในเรื่องของการเปลี่ยนวัสดุนะครับคือโซนข้างนอกอะครับก็พวกที่จอดรถอะไรเงี้ยมันจะมีแบบต้อง heavy duty นิดนึงจะมีฝุ่นมีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสีเนี่ยจะเป็นโทนที่ออกไปทางโทนเข้มนะครับแต่ว่าจะดำเลยก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็จะทำให้รอยพวกฝุ่นมันเกิดขึ้นมาแล้วก็จะมีวัสดุที่แบบพิเศษเมื่อกี้ที่พี่แก๊ปทักถึงก็คือผนังชิ้นเนี้ยนะครับที่มันมีความเป็นลักษณะเป็นโลหะซึ่งจริงๆมันคืออลูมิเนียมคอมโพสิตนี่แหละข้อดีที่เรามองเห็นอาจจะแบ่งเป็นแบบหลักๆนะครับจะแบ่งเป็น2ข้ออย่างแรกเลยเนี่ยคือในเรื่องของความคงทนนะครับและอีกอย่างนึงก็คือว่าความสะท้อน texture ของมันเนี่ยมันดูแปลกตากว่าบรรยากาศตัวบ้านมันก็จะมีมิติที่มันดูประหลาดแปลกตาขึ้นเลยกันใช่โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันฮะสเปซภายในเนี่ยก็น่าจะมีความพิเศษไม่เหมือนกับภายนอกที่เราเห็นแบบทึบๆนะใช่ครับโอเคครับเดี๋ยวให้ก๊อฟพาไปดูเชิญครับเดินเข้ามาแล้วแบบว่าสเปซภายในโปร่งเลยนะฮะแล้วก็เห็นขอบคือภายในดูแบบโล่งใช่ครับก็มันสบายมันผ่อนคลายคือแบบมันจะคอนทราสต์เลยเข้ามามันก็เจอความสงบเจอกับสีเขียวเจอธรรมชาติโทนก็จะแบบเป็นโทนอ่อนๆครับฟังก์ชันตรงนี้เมื่อกี้ที่ก๊อฟบอกก็คือเจ้าของใส่รองเท้ามาได้เลยใช่แล้วก็มาถอดตรงนี้ใช่ครับก็ทุกคนก็มาถอดรองเท้าตรงนี้แล้วข้างหลังพี่แก๊ปก็จะเป็นตู้เก็บรองเท้าอย่างที่บอกคือเจ้าของเขาจะแบบชอบความเรียบร้อยมากเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟังก์ชันอะไรพวกนี้ก็เลยจะต้องคิดให้ละเอียดนิดนึงครับก็จะมีเปลี่ยนอันดับนิดนึงจะบอกว่าเป็นเหมือนญี่ปุ่นจะเป็นแบบเก้งคังอะไรอย่างนี้นะใช่ครับประมาณนั้นเลยก็ดักฝุ่นดักอะไรอย่างนี้ได้ด้วยใช่แล้วก็ถอดรองเท้าเข้าบ้านครับโถงข้างหน้านี่ก็แบบอยากให้มันเชื่อมกับโถงบันไดเมื่อกี้เราพูดถึงแบบพื้นที่ทางนอนอย่างเดียวเข้ามาก็คืออยากระเบิดสเปซให้มันดูแบบมันเป็นสเปซสูงดูเซอร์ไพรส์หน่อยมีแสงธรรมชาติเข้าเยอะๆครับแต่ก็จะเห็นว่าอลูมิเนียมคอมโพสิตนี่มันก็ไหลตามเข้ามาเลยนะครับก็จะทำให้มันไม่ใช่เป็นของตกแต่งอย่างเดียวนะครับก็คือแบบมันทำหน้าที่ในเชิงฟังก์ชันอย่างอื่นด้วยครับซ่อนตัวเองเป็นห้องเก็บของประกอบตัวเองขึ้นมาเป็นโถงบันไดอะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบทุกอย่างมันจะได้ดูแบบมีที่มาที่ไปแล้วมันก็ดูเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็พาเข้าไปดูด้านในนะฮะจะเห็นว่าสเปซจะมีความน่าสนใจแล้วก็ไม่ได้มีคอร์ดเดียวด้วยข้างในมีคอร์ดนึงด้วยนะฮะไปดูกันครับตอนนี้ก็เดินเข้ามาภายในบ้านแล้วนะครับตรงนี้นี่เป็นเหมือนพื้นที่ส่วนกลางของบ้านแอเรียนะฮะซึ่งจะเห็นว่าโอ้โหสเปซมันดูเปิดโล่งมากๆเมื่อกี้หน้าบ้านรู้สึกว่ามันเป็นสเปซทั้งสูงแล้วอันนี้คือทั้งสูงแล้วก็แผ่ออกกว้างด้วยนะครับเมื่อกี้ถ้าเราสรุปอีกทีนึงคือตอนที่เราอยู่ตรงที่จอดรถเนี่ยก็คือมันเป็นแกนตัว L ขาหนึ่งแหละใช่ครับที่ชั้น2ไม่ได้มีใช้พื้นที่อะไรแต่พอเราเข้ามาในบ้านก็คือเป็นอีกขาหนึ่งที่ลึกเข้ามาเป็นอีกแกนหนึ่งเลยใช่ครับทีนี้จุดที่น่าสนใจคือภายในบ้านเนี่ยมีคอร์ดยาวแล้วก็มี2คอร์ดเลยนะฮะ
ก๊อฟมีบอกพี่เหมือนกันว่าอันนี้เป็นโจทย์หลักของเจ้าของบ้านเลยใช่ครับวันแรกๆเลยที่รู้จักกันก็คือเขาจะมาพร้อมบรีฟแล้วเนาะก็เบื้องต้นก็คือบอกว่าอยากได้บ้านที่มันมีคอร์ทยาร์ดนะครับเราก็เลยทำกันบ้านแหละทำเป็นรีเสิร์ชให้เขาดูว่าสถานที่ต่างๆที่มีคอร์ทยาร์ดเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงวัตถุประสงค์เพื่ออะไรบ้างก็แบบเล่นใหญ่พอสมควรเลยนะครับก็คือแบบแต่ที่น่าสนใจนะเพราะพี่เชื่อว่าคนที่ทำบ้านอยู่อ่ะเขาก็อยากได้คอร์ทยาร์ดในบ้านใช่ครับคือแบบถ้าจะเป็นหนึ่งใน requirement ที่ปกติหลายๆคนต้องขอเลยถูกต้องแล้วก็พยายามคล้ายๆแบบปรับฐานเนาะว่าแบบทำเป็นแคตตาล็อกให้ดูเลยว่าคอร์ทยาร์ดมันมีกี่แบบ1 2 3 4นะครับซึ่งวิธีการเล่าเรื่องนำเสนอก็พยายามทำให้มันง่ายที่สุดตรงไปตรงมาที่สุดก็คือในเรื่องของขนาดของคอร์ทยาร์ดก่อนนะครับที่ทำเป็นออปชันให้ดูเลยออปชันแรกเนี่ยเป็นบ้านที่มีคอร์ทยาร์ดเดียวใหญ่ๆจะเป็นยังไงได้บ้างแล้วเราก็หาความเป็นไปได้ของอันนั้นนะเต็มที่เลยว่าคอร์ทยาร์ดเดียวเราทำได้ทั้งหมดตามไซส์เนี้ยทำได้ 3-4 แบบว่ากันไปมี2คอร์ทยาร์ดมันจะอยู่ตรงไหนได้บ้างล่ะหน้าตามันจะเป็นยังไงมันจะทำหน้าที่เพื่อใครบ้างเป็นยังไงได้บ้างนะครับก็ทำออปชันให้ดูเหมือนกันหลังจากนั้นก็จะมีอีกออปชันหนึ่งคือมากกว่า2คอร์ทยาร์ดและเป็นคอร์ทยาร์ดย่อยๆนะครับเราไปแม้กระทั่งแบบมีทั้งหมด8คอร์ทยาร์ดเล็กๆนะครับในที่ขนาดไม่ใหญ่มากพวกนี้ก็เป็นคอร์ทยาร์ดย่อยๆซอยๆอยู่ในพื้นที่แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็แล้วเราก็เอาฟีดแบ็กดังนั้นมาคุยกันเพราะตอนแรกเราก็ไม่มีปักธงไว้หรอกว่าเราอยากได้ยังไงแล้วสุดท้ายหลังจากที่เราทำทีมเมติกผ่านการพูดคุยกับเจ้าของทำให้สุดท้ายถึงมาจบที่แบ่งเป็น2คอร์ทยาร์ดอย่างเงี้ยเชก็ที่เลือก2คอร์ทยาร์ดเนี่ยเพราะว่ามันมีฟังก์ชันที่มันตอบสนองพอดีนะครับมันก็จะเป็นบ้านพักอาศัยแบบโปรแกรมคล้ายๆ typical เลยมี2 ห้องนอนมี living room มีส่วน service มีห้องนอนแขกสิ่งที่มันจะมีเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือใน requirement เนาะก็จะมีห้องด้านหลังทางด้านนี้นะครับก็เป็นห้องเอาไว้สังสรรค์เลยมีโต๊ะอยากได้โต๊ะพูลอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็อยากให้ชั้นล่างฝั่งทางด้านนู้นเนี่ยมีห้องนอนของแขกเพราะฉะนั้นหน้าที่ของ2คอร์ทยาร์ดเนี้ยก็คือสร้างความเป็นส่วนตัวให้ของทั้ง2ส่วนด้วยกันนะครับแล้วก็การจัดวางของคอร์ทยาร์ดเนี่ยก็มันจะมี2คอร์ทด้านนี้จะเป็นคอร์ทที่วางทางด้านตามแกนขวางของตัวที่ดินคอร์ทด้านนี้จะวางทางด้านกำแกนยาวตัวที่ดินนะครับโดยที่ทั้ง2คอร์ทเนี้ยมันจะมีให้มองเห็นแล้วมันเชื่อมกันเราจะรู้สึกว่าเราอยู่ในที่ดินที่มันไม่ได้เป็นที่ดินแคบๆนะครับมันก็ที่ดินจะดูกว้างใหญ่ซึ่งมันจะเป็นออปชันที่แบบอื่นมันไม่สามารถให้ได้นะครับคือถ้าเกิดเป็นคอร์ทยาร์ดเดียวมันก็คือเข้าไม่เห็นปุ๊บสวยงามแต่ว่ามันก็จะจบอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็ในการใช้สอยคือแต่ละคนก็จะมีพื้นที่ที่อยู่รวมกันได้แยกกันอยู่มีส่วนที่มันมีความเป็นส่วนตัวแยกกันใช้งานได้อะไรเงี้ยครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มพูดจากคอร์ดแรกฝั่งนี้กันก่อนนะให้ก๊อฟเล่านิดนึงว่าวิธีในการดีไซน์คอร์ดทั้งขนาดของมันทั้งการเลือกต้นไม้แล้วก็คอร์ดนี้มันส่งผลต่อพื้นที่ส่วนไหนของบ้านบ้างโอเคครับก็พอมี2คอร์ดนะครับก็อย่างแรกคืออยากให้2คอร์ดมันไปในทิศทางเดียวกันแต่ว่ามันไม่เหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็นคอร์ดที่ดูเป็นคอร์ดโรยกรวดคอร์ดแห้งแล้วก็อย่างแรกเลยก็คือเรื่องต้นไม้ที่เห็นที่แบบอยากให้มันเป็นต้นเด่นที่สุดเลยเป็นต้นประธานของบ้านเลยนี่เป็นต้นเสม็ดแดงนะครับต้นนี้มันก็จะอยู่แบบตั้งแต่มุมที่เขามาที่บ้านเลยเปิดประตูเข้ามาก็จะเห็นเขานั่งตรงนี้ก็จะเห็นเขานะครับแล้วก็เดินจากข้างบนมาลงบันไดก็จะเห็นต้นนี้เป็นต้นหลักเลยไอเดียมันก็จะคล้ายๆกับไอตัวแบบเหมือนคอร์ดยาร์ดเดียวแหละก็คือมีโฟกัสพอยต์หนึ่งแต่แค่ว่าเรามาย่อยเขาให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นเนาะดูสเปซมันดูลื่นไหลมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาช่วยก็คือว่าเขาจะพรางพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ส่วนเป็นห้องนอนหรือกันนะครับที่อยู่ต้องการความเป็นส่วนตัวด้านหลังใช่นอกเหนือจากแค่ตรงนี้เราก็อยากได้ฉากที่มันดูแบบมันสร้างความเป็นส่วนตัวมากขึ้นได้ก็จะมีการใช้พวกระแนงนะครับคือก็จะบังสายตาคือเวลาอยู่ก็จะแบบอยู่ด้วยกันได้อย่างแบบประนีประนอมมากกว่าปกตินะครับอันนี้ก็คือมีประตูที่เปิดออกไปภายนอกได้ด้วยนะใช่ครับก็จะมีเป็นระเบียงที่แบบออกไปใช้เวลาอยู่กับคอร์ทยาร์ดตรงนี้ได้พาเพื่อนมานั่งสังสรรค์ซึ่งส่วนตัวแล้วสำหรับบ้านนี้ผมว่าผมชอบมุมตรงนี้ที่สุดเลยทุกครั้งที่มาผมก็จะออกไปใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้มันดูค่อนข้างลงตัวเลยคือหมายถึงถ้าเกิดจะปาร์ตี้จากโต๊ะกินข้าวตรงนี้เราก็ไหลไปข้างนอกมุมนั้นได้ใช่แล้วในแง่ของการดีไซน์ตัวผนังด้านบนที่อยู่ตรงระนาบบนชั้น2เนี่ยครับ
จะเห็นว่ามีการใช้วัสดุอันนี้ไม่แน่ใจว่าไม้เทียมหรือเปล่าเป็นไม้เทียมครับทำไมถึงต้องทำให้มันเหมือนล้อมปิดเข้ามาอย่างนี้ด้วยโอเคก็ตั้งแต่เรื่องคอร์ดยาร์ดนะเนาะแล้วก็มันจะมีอีกไอเดียหนึ่งก็คือเราอยากที่จะเชื่อมแลนด์สเคปซึ่งก็คือคอร์ดยาร์ดเนี่ยให้มันเข้ามาอยู่ในตัวอาคารด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยพี่อยากที่จะทดลองว่าดีไซน์ให้การใช้ผนังอย่างพวกผนังรั้วตั้งแต่รั้วบ้านให้มันไหลเข้ามาข้างในตัวอาคารให้มันเชื่อมกันบ้านจะได้ดูแบบดูไหลลื่นเนาะแล้วก็ดูโล่งดูมีมิติที่ปกติมันหาได้ยากนะครับซึ่งในตัวที่ข้างบนที่มันเป็นระนาบที่เห็นเป็นไม้เนี่ยเป็นระนาบที่เอาไว้เชื่อมระหว่างตัวแลนด์สเคปข้างนอกนะครับมันก็จะหักล้อมเข้ามาเชื่อมเข้ามาเป็นในตัวผนังไม้ข้างในตัวห้อง living room ครับพับไปเป็นผนังที่มันเป็นฝ้าเพดานไม้ครับซึ่งอันเนี้ยมันก็คือไอเดียสิ่งที่เราต้องการที่จะทำทั้งหมดแหละว่าพอเราได้คอร์ดยาร์ดแล้วเนี่ยเราต้องการจะเชื่อมคอร์ดยาร์ดให้มันเข้ามาอยู่กับพื้นที่ใช้สอยข้างในบ้านในการเชื่อมด้วยการมองเห็นอย่างแรกอย่างที่สองก็คือในการที่สร้างคอนเซปชวลใส่วัสดุที่มันเชื่อมต่อกันนะครับจากข้างนอกเป็นไม้เทียมข้างในมาเป็นไม้จริงที่เราจะใช้แพทเทิร์นใกล้เคียงกันโทนสีใกล้เคียงกันครับแล้วก็จะมีเส้นบางเส้นที่มันมันวิ่งต่อเนื่องกันมาใช่ครับจริงๆการเลือกใช้วัสดุที่มันไหลต่อเนื่องกันเนี่ยเราก็เห็นหลายส่วนแล้วอย่างเป็นเรื่องคอมโพสิตเนี่ยตั้งแต่หน้าบ้านไหลเข้ามาแล้วก็จริงๆเดี๋ยวจะเห็นอีกหลายจุดเลยนะที่แบบว่าเหมือนก๊อฟก็ซ่อนๆเอาไว้ใช่ครับซึ่งต้องบอกว่ามันมีผลในเรื่องของการเชื่อมโยงความรู้สึกจริงๆใช่ครับแล้วก็ข้างบนเองตรงนี้มันมีทั้งส่วนที่เปิดโล่งเลยก็คือเห็นท้องฟ้าฝนตกลงมาได้เลยใช่ครับแต่ส่วนที่เราเป็นระแนงมีอะไรปิดนะตอนนี้เราเดินมาดูอีกคอร์ดหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ก๊อฟเล่านิดนึงว่าคอร์ดนี้ถูกดีไซน์มายังไงแล้วก็มีการเชื่อมโยงกับพื้นที่ในบ้านยังไงบ้างนะครับก็อย่างอันนี้ก็จะเป็นคอร์ดเป็นสนามหญ้าโล่งๆเป็นสีเขียวๆให้มีแบบระยะให้เราหายใจนิดนึงครับแล้วก็ด้านปลายก็จะเป็นต้นไม้ที่แบบปลูกขึ้นมาเป็นฟีเจอร์แต่ว่าไม่ต้องการให้มันเป็นพระเอกเป็นประธานของบ้านต้นพุทธกุหลาบสวยๆที่มันจะมีฟอร์มฟีเจอร์แปลกๆเนาะดูมีความเป็นธรรมชาติมูดแอนด์โทนของตัวคอร์ดยาร์ดเนี่ยมันก็คือคล้ายๆจะกลับด้านกันอันนู้นจะเป็นกรวดสีเขียวน้อยๆแต่นี้จะเป็นสีเขียวเยอะแล้วก็มีเก็บดีเทลเป็นกรวดขอบนิดหน่อยใช่ครับทีนี้จุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวผนังเนี่ยฮะเมื่อกี้ก๊อฟมีบอกแล้วว่าถ้าเป็นคอร์ดโน้ตเนี่ยมันจะมีแนวที่เป็นไม้เทียมข้างนอกเชื่อมต่อมากับด้านบนที่เป็นวิเนียร์ใช่ไหมครับแต่ว่าพอเราลงมามองระนาบล่างเนี่ยไอ้ตรงผนังหลังทีวีอ่ะก็จะเป็นเหมือนกระเบื้องที่ต่อไปข้างนอกใช่ครับก็อันนี้จะเป็นสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอขึ้นมานะครับก็มันพูดตั้งแต่เรื่องของระยะร่นของตัวอาคารเลยด้วยนะครับก็คือผนังที่เห็นเนี้ยจริงๆมันไม่ใช่รั้วบ้านมันคือตัวบ้านเรานี่แหละนะครับซึ่งเป็นผนังที่เซตแบ็กมาจากขอบเขตที่ดินตามกฎหมายเลยครับก็เป็นระยะอย่างหลังนี้ตรงนี้จะทำได้1 เมตรแล้วก็เซต1 เมตรเลยนะครับแล้วก็เหมือนว่าเราสร้างบรรยากาศให้ตัวอาคารกับตัวรั้วเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวกันไปครับไม่งั้นถ้าเกิดเป็นปกติเนี่ยตัวอาคารมันก็จะแบบจะต้องเว้นออกมา2 เมตรบ้าง3 เมตรบ้างแล้วตรงนั้นที่มันก็จะหายไปเลยนะครับตรงนี้คือเราพยายามที่จะเอาพื้นที่อินทีเรียเนี้ยให้มันผสมผสานกับส่วนที่มันเป็นพื้นที่คอร์ดยาร์ดเอาท์ดอร์ให้ได้เยอะที่สุดครับไอ้ผนังสีขาวที่พี่แกเห็นเนี้ยมันจะคล้ายๆเป็นริบบิ้นอยู่ข้างบนครับเขาจะค่อยๆเลื้อยพันรอบๆบ้านนะครับแล้วระหว่างทางที่เขาพันรอบๆตัวอาคารเนี้ยมันก็จะเกิดพื้นที่ใช้สอยขึ้นมาอย่างข้างบนอันนี้พันหุ้มอยู่ข้างบนก็จะเป็นห้องนอนแล้วก็เขาก็จะพันเลื้อยต่อไปคืออยากให้มันมีมิติอย่างพวกนี้ซ่อนอยู่ในการดีไซน์ซึ่งต้องทำให้มันเข้าใจง่ายที่สุดนะครับองค์ประกอบมันจะต้องน้อยที่สุดแล้วให้ไอเดียมันชัดที่สุดครับคือถ้าเกิดว่าดูแค่ผนังแผ่นนี้แผ่นเดียวเนี่ยอาจจะมองแค่ว่ามันก็เป็นผนังที่ถูกทำขึ้นมาเพื่อที่จะการมุมมองจากเพื่อนบ้านเท่านั้นแต่ว่าถ้ามองในภาพรวมเนี่ยมันเป็นเส้นหนึ่งที่แบบก๊อฟก็ตั้งใจดีไซน์ให้มันวิ่งเลื้อยต่อเนื่องเลยแล้วก็มองในเชิงภาษาสถาปัตยกรรมก็ได้นะว่าแบบมันก็เป็นเส้นที่ต่อเนื่องแล้วก็เป็นเส้นที่สร้างให้เกิดสเปซฟังก์ชันแต่ละห้องขึ้นมามันก็เป็นผนังห้องจริงๆครับแล้วก็เราให้ดูอีกทีนึงว่าพื้นที่คอร์ดยาร์ดตรงนี้เนี่ยก็จะให้ประโยชน์ทั้งส่วนของ living dining แล้วก็ห้องนี้
ใช่ครับที่อันนี้ก็บอกเป็นห้องสังสรรค์ใช่ไหม ใช่ครับก็ถึงเวลาถ้าเกิดทางโอนเนอร์พาเพื่อนมาก็มาเล่นพูลมาสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรเงี้ยครับก็จะมีบรรยากาศที่แบบมันมองเชื่อมต่อไปได้ไม่ได้แบบอยู่แค่ในห้องที่มันดูแบบอู้ๆอะไรเงี้ยก็ดูโล่งๆเชื่อมต่อกันไปครับซึ่งห้องนี้เองจริงๆจะมีเป็นประตูบานเลื่อนที่เลือกมาปิดได้นะครับก็เผื่อบางทีมันไม่ได้ใช้หรือว่าต้องการที่แบบแยกกรุ๊ปปิ้งกันเลยคนหนึ่งใช้ชีวิตด้านนี้อีกทีมหนึ่งอยู่ทางด้านนี้ก็สามารถปิดประตูกั้นทางด้านนี้ได้ครับอันนี้ให้ก๊อฟพามาดูส่วนของ pantry นะฮะซึ่งจริงๆเป็นโซนหนึ่งที่พี่ชอบโทนสีสวยมากแล้วก็อย่างบริเวณชุดครัวตรงนี้เนี่ยจริงๆโทนสีมันจะเหมือนกับมุม entertainment เมื่อกี้นะเล่าถึงการดีไซน์นึงครับพื้นฐานหลักเนี่ยมันจะเป็นในตัวก้อนที่มันเป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตตัว pantry เนี่ยจะเชื่อมกับส่วนทานข้าวกับส่วนนั่งเล่นซึ่ง2ส่วนนั้นจะเป็นโถงสูง double volume เลยนะครับเราก็เลยต้องการที่ว่าไม่อยากให้ทุกอย่างมันดูโล่งมันดีนะครับมันจะมีช่วงเวลาที่แบบเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันคน2คนอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นพื้นที่ที่มันแบบโคซี่นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำให้มันคล้ายๆเป็นมุมเข้ามาอยู่ในตัวบ้านนะครับแล้วก็ไม่ใช่มุมที่มันแปลกแยกออกไปเป็นมุมที่ใช้โทนสีใช้วัสดุที่มันทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันภาษาของการออกแบบมันก็เป็นในรูปแบบเดียวกันแต่ว่าก็ยังซ่อนฟังก์ชันทุกอย่างไว้ตามที่เขาต้องการเนาะก็จะมีเหมือนเป็น full pantry เลยนะครับก็จะมีเมนอีกอันนึงก็คือจะเป็นตัวไอแลนด์บางคนหนึ่งก็ cooking preparation เตรียมอาหารเช้าหรืออย่างเงี้ยคนหนึ่งก็นั่งทานอาหารได้เป็นอะไรที่มันน่ารักดีครับแล้วก็นอกเหนือจากการทำอาหารบริเวณนี้ซึ่งอาจจะทำเบาๆไม่ได้หนักมากอันนี้ก็จะมีประตูที่เชื่อมไปยังส่วนของครัวไทยด้วยใช่ไหมใช่ครับด้านหลังก็ด้วยการจัด planning เนาะก็คือทาง Tree ก็อยากให้เชื่อมกับส่วนที่มันเป็นส่วนครัวไทยส่วนของโซนแม่บ้านเลยทั้งลานซักล้างทั้งครัวไทยกันด้วยประตูที่เราก็พยายามจะพลางให้ได้เยอะที่สุดเนาะให้ดูเรียบร้อยที่สุดซึ่งตรงนี้จริงๆถ้าเกิดวันไหนเจ้าของไม่อยู่ก็สามารถจะปิดล็อกเลยก็ได้ถูกต้องครับแม่บ้านก็จะอยู่แค่โซนสวิตเท่านั้นใช่ครับโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2ต่อครับว่าเป็นยังไงตอนนี้ขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับซึ่งโถงบันไดเนี่ยก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าประตูเลยถ้าเกิดใครยังจำได้ตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยส่วนของบันไดเนี่ยมันจะเป็นวัสดุที่เราใช้เป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตที่มันเชื่อมต่อจากข้างล่างขึ้นมาแล้วอย่างอื่นพวกเรากันตกเราก็ทำเป็นกระจกให้มันดูแบบดูสะอาดตาก็เป็นดีเทลที่ค่อนข้างพิเศษที่สุดทำให้มันดูเห็นรอยต่อน้อยที่สุดทำให้มันดูบางที่สุดดูคลีนที่สุดบันไดมันก็จะเป็นตัวจบของวัสดุที่มันเป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตแล้วพอขึ้นมาด้านบนที่เราเห็นกันเนี่ยมันก็จะเป็นวัสดุที่อุ่นขึ้นหน่อยนึงซึ่งก็คือไม้ก็ใช้ไม้จริงเข้าไปเลยนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้มันก็จะเชื่อมให้บรรยากาศในการพักผ่อนการจะเข้าสู่ฟังก์ชันขั้นบนเนี่ยก็จะมีด้านหลังเนี่ยจะเป็นห้องทำงานห้องออกกำลังกายซึ่งห้องออกกำลังกายเนี่ยก็จะได้วิวที่มันเป็นพ็อกเก็ตคอร์ทยาร์ดจากที่จอดรถข้างหน้าหน้าบ้านตรงนั้นใช่อันนั้นคือต้นขานางใช่ครับก็จะไม่มีใครเห็นเขาเลยเขาก็จะได้วิวที่เราเทเลอร์มาให้เขาเลยแล้วก็เห็นท้องฟ้าส่วนห้องทำงานก็จะโดนซ่อนอยู่ด้านหลังเหมือนกันนะครับก็จะเห็นมุมมองตัวคอร์ทยาร์ดมีต้นไม้ฟีเจอร์นะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่มันยังเป็นในทิศทางเดียวกันที่ยังถึงจะแยกการใช้งานแต่ก็ยังคอนเนคกันอยู่ได้ด้วยมุมมองและความรู้สึกนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นส่วนของห้อง Master Bedroom แล้วนะครับก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ที่ขนาดใหญ่นิดนึงนะครับแต่อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะพูดถึงก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนความรู้สึกในการเข้าใช้งานนะครับข้างล่างจะเป็นแบบโล่งๆมีคอร์ดยาเชื่อมไปเชื่อมมามีถุง Double Volume แต่พอขึ้นมาข้างบนเนี้ยถ้าเกิดสังเกตฝ้าเพดานเราใช้ฝ้าเพดานที่มันบีบเตี้ยลงมานะครับรู้สึกจะไม่ได้แบบสูงโปร่งเท่าไหร่นะอันนี้จะเป็นฝ้าเพดานสูง2.40 เมตรครับซึ่งบางที่ถ้าเกิดว่านึกภาพเวลาอยู่แบบคอนโดห้องเล็กๆเนี่ยที่มันเป็นฝ้าเพดานสูง2.40 เมตรเนี่ยมันจะดูแคบมากจะดูอับแต่ด้วยทุกอย่างที่มันเราเอามาจัดเรียงเล่าเรื่องราวด้วยกันเนี่ยการที่ฝ้าเพดานมันบีบเตี้ยลงมาของบ้านหลังนี้นะครับแล้วมันเชื่อมกับตัวผนังหรือว่าคอร์ดยาร์ดที่เราสร้างไว้เนี่ยทำให้มันมีเซนส์ของการ
ความสงบมากขึ้นในความรู้สึกที่ผมอยากจะนำเสนอเนาะขึ้นมามันก็แบบดูสงบมากขึ้นก่อนที่จะเดินเข้าห้องนอนมันจะเป็นอีกฟิลนึงข้างล่างจะดูแบบดูโล่งๆนี่จะดูแบบดู humble ลงดูสบายผ่อนคลายมากขึ้นครับจริงๆพี่ก็รู้สึกว่าการเปลี่ยนระดับฝ้าเพดานเนี่ยชัดเจนเลยแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ามีการใช้ไม้มากขึ้นเราคุยกันตั้งแต่ด้านล่างแล้วว่าตรงนี้เป็นไม้เทียมใช่ไหมครับส่วนของภายนอกส่วนของด้านในเองเนี่ยอันนี้คือเป็นวิเนียร์ใช่ครับก็จะเห็นว่ามันเหมือนมีกล่องไม้ที่ล้อมรอบเราเลยรวมถึงฝ้าเพดานด้วยฝ้าเพดานก็ไหลเชื่อมต่อไปพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้มันดูแบบมันจบด้วยภาษาที่ผมเกริ่นในตอนแรกเลยใช่ไหมจริงบ้านหลังมันก็คือไอเดียมันคือประมาณเท่านี้แต่ว่าความน่าสนใจในเชิงของแบบก็คือแบบเราเอาทุกอย่างไปทำให้มันฟังก์ชันแนลได้เช่นแบบพวกไลติ้งก็อยู่ในภาษาเดียวกันมีเส้นสายที่ดูเรียบร้อยเหมือนกันเป็นส่วนหนึ่งของดีไซน์จะไม่มีแบบการที่เราจะมาเห็นไลติ้งแบบออกมากระตกกระตากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นดวงโคมไลท์ลอยทุกอย่างให้มันซ่อนอยู่ในนั้นแต่ว่ายังฟังก์ชันได้ครับโอเคเดี๋ยวให้เราพาไปดูใน Master Bedroom ครับเชิญครับเข้ามาใน Master Bedroom แล้วนะครับส่วนแรกมันจะเป็นเหมือนเป็น living ก่อนนะใช่ครับบรรยากาศคล้ายๆโรงแรมเนาะเป็นห้องสุดก็จะมีส่วนนั่งดูทีวีส่วน living ก่อนมีห้องเก็บของมีระเบียงเชื่อมทางด้านนี้ก็จะเป็นห้อง walk-in closet แล้วก็เชื่อมกับ master bathroom นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเดินต่อไปก็จะเป็นส่วนนอนและเป็นห้องนอนนะครับแล้วก็ mood and tone ของที่นี่มันก็จะเปลี่ยนไปมันก็จะดูอุ่นๆสบายๆครับก็จะต่อเนื่องมาตั้งแต่ชั้น2เมื่อกี้แล้วที่เราเห็นว่าจะมีการใช้ไม้อะไรมากขึ้นนะครับสีเทาจากข้างล่างจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วใช่นี่ก็ทั้งสีจริงๆแล้วสีผนังสีผ้าเพดานแม้กระทั่งสีพวกกรอบประตูหน้าต่างอลูมิเนียมเนี่ยเราก็จะค่อยๆเราจะแอบเปลี่ยนสีมันนะครับให้มันเป็นโทนที่มันดูแมทช์กับความเป็นไม้มากขึ้นครับแล้วก็ดูออกไปในโทนสีน้ำตาลให้มันดูผ่อนคลายมาครับอันนี้พื้นก็เปลี่ยนนะอันนี้เป็นพื้นอินจิเนียร์ครับโอเคครับเดี๋ยวให้ก๊อฟพาไปดูห้องด้านในครับได้ครับเข้ามาในห้องนอนนะครับอันนี้ก็จากส่วนที่เป็นเหมือนนั่งเล่นอันนี้เป็นส่วนพักผ่อนแล้วครับอันนี้เป็นไฮไลท์เลยก็คือมีคอร์ดอยู่นะครับมันจะเป็นพ็อกเก็ตคอร์ดยาวที่เราเอามาแอบไว้เนาะครับต้นนี้ก็เป็นต้นที่แบบเขาค่อนข้างชอบเอามาตั้งแต่บ้านยังไม่เสร็จเลยเพราะว่ามันจะต้องยกเข้ามาใส่ก่อนเนาะเพราะไม่งั้นก่อสร้างมันยากนี่คือต้นลำซ้ำใช่ครับแล้วก็พี่สงสัยว่าแล้วไอ้ตัวรากของมันนี่คือมันไปอยู่ตรงไหนระดับของมันคือความที่อยากให้มันทุกอย่างมันเนียบมากเนาะก็อยากให้พื้นข้างนอกมันเป็นกระเบื้องทั้งหมดเลยครับส่วนพวกรากไม้เนี่ยเราก็ทำเป็นกระบะต้นไม้ซ่อนอยู่ข้างล่างก็จะปูดอยู่ข้างล่างตัวกระบะที่มันเป็นโครงสร้างคอนกรีตเนี่ยมันก็จะลอยอยู่ข้างบนลานซักล้างนะครับก็ถึงเวลาดูแลรักษาก็ไม่ยากก็คือเปิดฝ้าล้างซักล้างแล้วก็เซอร์วิสได้นะครับฝาตรงนี้จะเป็นฝาปิดนะครับเปิดออกมาก็จะเห็นเป็นดินเลยอันนี้ก็คือ6แผ่นตรงนี้ยกได้ใช่ยกได้มาเป็น2เซตเลยครับแล้วก็ซ่อนพวกงานระบบรดน้ำต้นไม้อะไรไว้ข้างล่างคือเป็นอัตโนมัติรดให้เราใช่ครับสิ่งที่อยากได้คือเอาไว้มองเลยเนาะสร้างมุมมองตัวเองนะครับก็อยากให้มันสะอาดที่สุดเลยก็ถือว่าเป็นวิธีการจัดการพื้นที่คอร์ดอีกแบบหนึ่งซึ่งเห็นด้วยว่าพอมันอยู่ในห้องนอนนะมันก็ควรจะทำให้มันเรียบคลีนแบบนี้ดูแต่ว่าตรงนี้แหละก็เป็นอะไรที่ก๊อฟเองก็ต้องไปคิดว่ามันยังต้องอยู่ได้ใช่ครับในส่วนของวัสดุที่เลือกมาใช้เราเริ่มเห็นมีวัสดุแปลกตานิดนึงก็คือแบบทรายล้างนี่นะครับซึ่งเราก็เล่นตรงผนังตรงนี้แล้วก็ผนังของระเบียงด้วยใช่ครับก็เป็นอะไรที่มันดูเป็นวัสดุธรรมชาติมากขึ้นเราก็เลยคิดว่าอยากได้อะไรที่มันมี texture หน่อยดูแล้วมันดูอุ่นมากขึ้นก็เลยลองพัฒนาในเรื่องของการใช้พวกทรายล้างมาครับโทนสีก็จะแบบซอฟต์ๆหน่อยใช่ครับรูปแบบของการเลือกใช้กระจกอันนี้ก็จะเป็นกระจกแบบไม่มีรอยต่อเป็นแผ่นเดียวใหญ่ๆยาว4 เมตรกว่าอะไรเงี้ยครับก็คืออยากเต็มความกว้างของห้องเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมาดูตัวห้องนอนนะครับห้องนอนก็อยากให้มันเป็นห้องที่แบบ
มันรีแลกซ์ที่สุดจริงๆนะครับก็พูดถึงในเรื่องของการใช้ lighting นะครับห้องนี้ก็จะไม่มีแบบการใช้ดาวไลท์เลยครับคือไม่ต้องมีอะไรที่มันมาแยงสายตาเลยเวลานอนมีแค่เป็น indirect light 2 ฝั่งซึ่งมันเพียงพอสำหรับการใช้งานแล้วนะครับก็เปิดให้มันฝ้าเพดานมันโกลขึ้นมาครับก็ถือว่าปริมาณไฟก็คือถูกดีไซน์มาให้เหมาะกับการพักผ่อนเลยใช่ครับแอร์นี่ก็คือซ่อนเป็นทุกอย่างใช่ก็พยายามซ่อนให้มันดูเรียบร้อยที่สุดเลยครับแบบเส้นสายฝ้าเพดานให้สะอาดที่สุดทุกอย่างสะอาดที่สุดครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้จะให้ก๊อฟพาไปดูอีกหนึ่งห้องคือห้องน้ำซึ่งก็จะได้ประโยชน์จากคอร์ดนี้เช่นเดียวกันใช่ครับโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ใน Master Bedroom แล้วนะครับซึ่งเมื่อกี้ก็คือจากส่วนห้องนอนเราต้องเดินย้อน living มาแล้วก็มาเข้า walk-in closet นะครับแล้วก็ผ่านมาเจอห้องน้ำห้อง walk-in closet ก็เป็นตู้เสื้อผ้าเรียบร้อยครับแบบกันฝุ่นก็มีไอแลนด์ตรงกลางแล้วก็เปิดเชื่อม connect กับตัว Master Bathroom ห้องนี้ได้เลยครับอันนี้ก็คือเหมือนเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วเราก็ได้เห็นคอร์ดเดียวกันกับห้องนอนนะครับใช่ครับก็มันอยู่ในบรีฟเขาเลยว่าแบบเจ้าของบอกว่าชอบแช่น้ำมากแล้วก็อยากได้แบบมุมมองแบบวิวต้นไม้ที่มันดูปลอดภัยแบบใช้ชีวิตแบบตามสบายของเราได้เลยประมาณซึ่งมันก็จะคล้ายๆแบบเวลาไปอยู่รีสอร์ทประมาณนี้อยู่โรงแรมอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากได้ครับจริงๆพอเราเดินวนดูถึงหลายๆจุดของบ้านแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าในหลายๆมุมมันมีความเป็นส่วนตัวจริงๆก็คือเขาอาจจะมีการดีไซน์ผนังหรืออะไรบางอย่างที่กั้นแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสายตาจากเพื่อนบ้านที่จะมองเข้ามาเลยนะครับส่วนบางห้องน้ำก็อาจจะมีตรงนี้เคาน์เตอร์ที่เป็น his and her นะครับมีอ่างลอยตัว free standing ตรงกลางแล้วก็ตรงนี้ก็แบ่งเป็น shower กับ toilet ครับพอมันออกมาแล้วมันได้อย่างที่เราคิดนะครับในเรื่องของโทนวัสดุที่ใช้เส้นสายที่มันดูเรียบร้อยดีเทลต่างๆที่มันเรียบร้อยแล้วก็จะมีวัสดุที่เราใช้เพิ่มเติมขึ้นมาที่ไม่เห็นที่อื่นก็จะเป็นพวกกระจกเราอยากที่จะสร้าง reflection ให้มันเพิ่มขึ้นมาให้ห้องมันดูมีมิติดูกว้างมากขึ้นสะท้อนเห็นท้องฟ้าสะท้อนเห็นวิวคอร์ดยาร์ดต้นไม้อะไรเงี้ยนะครับแล้วมันเป็นกระจกที่พิเศษเป็น black painted glass ก็เราสามารถคัสตอมสีของเราเองได้แล้วก็ทนทานในการใช้งานที่แบบถ้าจะต้องโดนน้ำจริงมันก็ไม่มีปัญหาครับส่วนตัวพี่ก็ชอบนะพี่รู้สึกว่าในความแบบใช้คำว่าละมุนก็ได้หรือโทนสีที่มันดูแบบกลมกลืนกันดีมากๆแล้วก็วัสดุของบ้านหลังเนี้ยจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างจะค่อยๆซ่อนนะค่อยๆซ่อนแต่ว่าคือตอนแรกจำได้ว่าก๊อฟก็บอกพี่ว่าเนี่ยใช้วัสดุไม่กี่ประเภทเพื่อให้มันเกิดความเชื่อมโยงกลมกลืนกันแต่เป็นไม่กี่ประเภทที่พอเราไปในแต่ละห้องแล้วมันมีวาไรตี้มีความหลากหลายแล้วทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยแบบนี้มันก็ใช้ได้มันไม่ได้ซ้ำเหมือนแบบที่เราคาดเดาได้บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาปิดรายการตรงมุมที่ก๊อฟบอกว่าเป็นมุมที่ชอบที่สุดใช่ครับทีนี้สิ่งที่อยากถามก๊อฟนี่ก็คือในมุมของการดีไซน์คอร์ดยาร์ดแล้วกันเพราะคิดว่าในคลิปนี้เราก็คุยเรื่องคอร์ดยาร์ดมาประมาณนึงถ้าสมมติว่ามีคนอยากจะทำคอร์ดยาร์ดบ้านหลังนี้มีแบบเลิร์นนิ่งอะไรให้ก๊อฟแบบพอจะแชร์ไอเดียได้ไหมว่าแบบอะไรที่ควรจะทำเวิร์กนะหรืออะไรที่แบบต้องระวังนิดนึงหรือต้องคอนเซิร์นใช่ครับก็จะมีเรื่องที่ต้องจัดการเรื่องพันธุ์พืชนิดนึงนะครับก็พวกพันธุ์ไม้ต่างๆเพราะว่าการที่จะจัดวางแต่ละพันธุ์ให้มันมาอยู่ในพื้นที่เราต้องย้ายเข้ามาแล้วก็ต้องมีระยะเวลาให้เขาแล้วก็ปริมาณแสงมันก็จะต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ต้องค่อนข้างหาความรู้ซึ่งตอนแรกทางเราก็ตามทฤษฎีแหละแต่บางอันมันก็ไปไม่มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนที่หลังเหมือนกันครับอันนี้ก็คือเรื่องของชนิดพันธุ์พืชที่ค่อนข้างมีผลมากๆนะครับแล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของการก่อสร้างนะครับว่าจะจัดการพวกต้นไม้กับคอร์ดยาร์ดยังไงโดยเฉพาะคอร์ดนี้เราเลือกที่จะลงต้นไม้ที่หลังเลยเราสร้างบ้านเกือบจะเสร็จแล้วเป็นรูปเป็นร่างหมดแล้วเรายกต้นไม้ข้ามเข้ามาทางหลังคาค่อยๆหย่อนมานะครับก็ใช้คนเยอะเลยในการที่แบบจะย้ายเขาเนี่ยเข้าไปลงตำแหน่งที่เราต้องการครับแล้วก็พอมาเขาก็มีกิ่งขยายแล้วก็ต้องลิฟต์กิ่งเราต้องหมุนให้ได้ทิศทางที่เราต้องการก็มีความยุ่งยากอยู่ครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็ออกมาได้แบบเขาก็รอดอยู่อันนี้คือเป้าหมายเลยครับซึ่งอีกวิธีหนึ่งก็จะเป็น
ปลูกตั้งแต่แรกเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยเราก็เลือกใช้กับคอร์ดยาร์ดข้างบนตรงห้องน้ำ ห้องน้ำ ต้นนั้นน่ะใช่ก็บาลานซ์ความเสี่ยงมันนะครับข้างบนคิดว่ามันเป็นแค่ต้นเดียวก็คิดว่าได้อยู่ข้างล่างพอมันเป็นต้นเมนหลักแล้วมันมีการก่อสร้างแบบเดี๋ยวมีอะไรมาทำให้เขาตายก็คิดว่าไม่คุ้มกันนะครับก็เลยเลือกที่จะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันไม่ได้มีแบบถูกและผิดเลยขึ้นอยู่กับว่าสถานที่นั้นๆบ้านนั้นมันเป็นยังไงกันบ้างเพราะต้องเลือกวิธีให้มันเหมาะสมให้ได้ครับอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกแปลกดีเพราะเมื่อกี้ก็คุยกับก๊อฟอยู่ว่าในการถ่ายบ้านทุกๆครั้งอะพี่ก็จะถามเรื่อง exterior design แต่บ้านหลังเนี้ยเหมือนกับว่าเราไม่ได้ถามแบบชัดเจนนะว่าแบบดีไซน์ภายนอกเป็นยังไงฟาซาดของมันหรือการเลือกใช้วัสดุอะไรเงี้ยแล้วก็พอมาค้นพบทีนึงก็รู้สึกว่าด้วยการที่บ้านมาอยู่ในระยะประชิดกับเพื่อนบ้านมากอะแทบจะไม่มีมุมไหนที่พี่สามารถเหมือนมองไปดูแล้วก็เห็นได้ชัดเจนนะแต่ว่าหน้าตาภายนอกมันเป็นแบบไหนเนี่ยก็เลยอยากถามก๊อฟกันว่าในแง่มุมเนี้ยมีมุมมองยังไงบ้างก็ใช่ผมว่าเป็นเรื่องน่าสนใจครับคือแบบบางทีสมมติทำงานสถาปนิกทำงานคืออยากทำแบบตัวอาคารที่มันออกมาให้มันดูแบบพิเศษหน่อยน่าจดจำหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอย่างทางเราทางอาคารเนี้ยเราจะมองเป็นในเชิงของโจทย์และนโยบายในการออกแบบซึ่งมันมาจากข้อมูลที่เราเก็บระหว่างทางกับการที่คุยกับทางเจ้าของโครงการเจ้าของบ้านหรือว่าคนที่มีความเห็นกับโปรเจกต์นั้นๆนะครับซึ่งมันทำให้ทุกงานที่เราทำเนี่ยมันจะมีความเฉพาะตัวหลังอื่นก็จะมีแบบexpress แบบโชว์ความเป็น architecture ทางด้านตัวอาคารเลยในขณะเดียวกันหลังเนี้ยภายนอกเนี่ยแทบจะเหมือนเป็นฉากเลยเนาะเป็นแคนวาสที่แบบแบ่งระหว่างพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านกับข้างนอกไปเลยซึ่งมันอยู่ในบรีฟที่คุยกับเขาตอนแรกเลยว่าอยากได้บรรยากาศอย่างนั้นโดนโปรเทคจากข้างนอกไปเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีลูกเล่นแบบในเชิงสถาปัตยกรรมที่เราทำดีไซน์เนาะอย่างเช่นผนังที่มันพันเลื้อยเป็นริบบิ้นแล้วสร้างพื้นที่ระหว่างที่ริบบิ้นมันพันมันสร้างให้เกิดเป็นพื้นที่ใช้สอยแล้วก็คอมไบน์พื้นที่ภายนอกภายในเข้าด้วยกันแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะมาค่อยคลี่คลายให้เราเห็นภาพรวมของบ้านเนี่ยตอนที่แบบได้เข้ามาอยู่ข้างในที่แบบเราค่อยๆเดินไปตามโซนต่างๆเราจะค่อยๆประกอบข้อมูลได้ว่าโอเคภาพรวมมันเป็นยังไงโดยที่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบออกไปตะโกนทั้งแต่ข้างนอกเลยว่าแบบบ้านหลังนี้จะหน้าตาเป็นยังไงคืออยากให้มันบิลองของที่นี่จริงๆครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจนะคือมองภายนอกเหมือนเป็นกล่องขาวๆแค่นั้นใช่แล้วเราก็ไม่มีทางเห็นเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างใช่แล้วก็หน้าที่ของเราก็คือเล่าเรื่องให้ภายนอกมันเชื่อมเข้ามาถึงภายในให้ได้โดยผ่านในวิธีการดีไซน์ผ่านระนาบต่างๆการใช้วัสดุการเชื่อมต่อของการใช้งานครับ